คนคือโรงแรมมันน่ากลัวมากเลยวะเราจริงๆรู้สึกว่าโรงแรมนี้แม่งฟิลเหมือนโรงแรมม่านรูดอันนี้ก็แบบหลุดนะฮะ What the bro ดูผุพองยังไงไม่รู้เหมือนทำใหม่มานานแล้วอะทุกคนคือ前台说你不住了，不是不是แม่งมึงให้การ์ดใครมาวะเนี่ยใช่ครับและนี่คือผม2ชั่วโมงแรกในเซินเจิ้นครับไปไอ้ไม่อยู่แล้วมาถึงแป๊บเดียวก็เจอดีเขาให้เลยส่วนหลังจาก2ชั่วโมงนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าสนุกสนานเหมือนกันเพราะว่าเที่ยวเซินเจิ้นรอบนี้ผมต้องลากกระเป๋าไปด้วยครับตรงนี้สวยจังเลยขอถ่ายรูปหน่อยฟึบกระเป๋าไหลเจอเคยมั้ย可以啊โอ้ This is Michael Jackson right โว้อยู่นี่นะครับถ้าพูดเสียงนี้บนรถไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติครับทุกคนครับก็สามารถติดตามทั้งหมดได้ในคลิปตะลุยเซินเจิ้น2 วัน 1 คืนดูคลิปนี้จบก็ลอกแผนเที่ยวได้เลยครับอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับเมืองเซินเจิ้นกันนิดหน่อยละกันครับเมืองนี้เนี่ยคือเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับที่3ของจีนครับมีประชากรถึง17 ล้านคนและเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเพร์ลครับแล้วก็เมืองนี้เนี่ยนะครับก็มีชื่อเล่นว่าซิลิคอนแวลลีย์ของเมืองจีนด้วยเพราะเมืองนี้เนี่ยคือเมืองที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีเลยครับพวก BYD DJI Tencent อะไรพวกนี้เนี่ยก็มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นี่หมดเลยและอีกทั้งเมืองนี้เนี่ยก็ยังเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่นิยมของคนไทยด้วยครับเพราะเนื่องจากว่าเมืองนี้เนี่ยอยู่ติดฮ่องกงด้วยนั่นเองสามารถนั่ง MTR หรือว่ารถไฟฟ้าของฮ่องกงเนี่ยข้ามมาได้เลยแต่ผมคิดว่าที่ไม่คาดฝันที่สุดของเมืองนี้เนี่ยก็คือนอกจากความเจริญรุ่งเรืองของเมืองแล้วที่นี่ก็ยังมีเมืองเก่าๆของชุมชนจีนแคะให้เราสามารถไปเดินเล่นรับชมสถาปัตยกรรมสวยๆได้ด้วยครับแต่ไม่สปอยเยอะแล้วกันเรามาย้อนเวลากลับไปนิดหน่อยแล้วกันครับสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราไปเที่ยวเมืองชิงหยวนกันมาใช่ไหมถ้าใครยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผมก็เลยนั่งรถไฟความเร็วสูงลงมาจากชิงหยวนเลยครับผมใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งก็ถึงเซินเจิ้นแล้วของเรา G531 ทุกคนขึ้นอยู่บนป้ายนะฮะนั่นแหละก็ไปขึ้นรถไฟกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวอย่างแรกที่เราจะทำก็คือเดี๋ยวเราจะออกจากสถานีตรงนี้นะแล้วก็ไปเช็คอินที่โรงแรมครับสถานีที่นี่เขาใหญ่มากนะทุกคนแบบไม่รู้กี่ชานชาลาบ้างคือมันใหญ่มากรถไฟเต็มไปหมดเหมือนมันจะเป็นสแตนดาร์ดของที่นี่เลยว่าแบบทุกๆเมืองใหญ่จะต้องมีสถานีที่มันเริ่มเทิมแบบนี้อะไรประมาณเนี้ยเอาล่ะครับทุกคนและหลังจากนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายแล้วครับคือเอาเป็นว่าหลังจากที่ลงรถไฟเนี่ยผมก็ทำการเดินออกไปหน้าสถานีนะก็ทำการเรียกรถเพื่อที่จะไปโรงแรมครับซึ่งโรงแรมนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะว่ามันไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่เอาเป็นว่าขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนจองเนี่ยหน้าตาแม่งดูดีมากทุกคนเนี่ยดูสวยมากเลยครับคือในเว็บไซต์เนี่ยถือว่าแบบโอ้โหดูดีเลยแหละแถมยังราคาถูกด้วยก็เลยกดจองไปครับไม่ได้คิดอะไรแล้วพอนั่งรถมาถึงโรงแรมเนี่ยก็เริ่มรู้สึกกลิ่นตุๆแล้วทุกคนเพราะว่าตัวล็อบบี้กับลิฟต์เนี่ยหลอนมากคือลิฟต์มันเก่าๆอ่ะทุกคนแต่พอออกมาเจอทางเดินที่เขาทำใหม่เนี่ยก็ค่อยรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาหน่อยแต่ที่นี่ครับเข้าห้องมา5 วิก็เริ่มรู้สึกว่าที่นี่แม่งไม่ใช่ละ What the fuck bro ทุกคนคือโรงแรมมันน่ากลัวมากเลยวะนั่นแหละคือเอาตรงๆก็คือกูรู้สึกว่าโรงแรมนี่มันเหมือนม่านรูดเลยคือตรงนี้มันทำใหม่จริงนะเว้ยแต่ว่าแบบเปิดออกมาปุ๊บช้ำไอเนี่ยนี่ทุกคนมันดูลอกๆมีอะไรติดก็ไม่รู้อันนี้ก็แบบหลุดนะฮะเหมือนทำใหม่มานานแล้วอะทุกคนคือดูผุพองยังไงไม่รู้รอยผุไม้เต็มไปหมดนะฮะดูดิกลัวมากเลยอะและหลังจากเจออะไรทั้งหมดนี่นะครับผมก็ตัดสินใจย้ายโรงแรมครับทุกคนแต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ยก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่คาดฝันอีกแล้วครับ前台说你不住了，不是แม่งมึงให้การ์ดใครมาวะเนี่ยนั่นแหละทุกคนไปไอ้ไม่อยู่แล้วก็ไม่รอช้าครับรีบขนของตัวเองลงมาล็อบบี้โดยด่วนเลยแม่ผิดชั้นกดผิดชั้นที่ได้เรื่องเลยกูแต่มันว่าก็ยังดีนะครับที่เรายังสามารถรีฟันเงินคืนได้ทั้งหมดเลยนะแล้วพอผมกลับไปอ่านรีวิวดีๆเนี่ยก็มีคนเจอเหตุการณ์ไม่ค่อยดีเช่นกันครับคือผมไม่รู้ว่าตอนนี้โรงแรมปรับปรุงหรือยังแต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผมเจอเนี่ยก็ให้ภาพมันบรรยายแล้วกันแต่มันว่าหลังจากทำเรื่องรีฟันเสร็จเนี่ยก็รีบจองที่ใหม่ทันทีเลยแล้วพอลงจากรถมาก็คนละเรื่องเลยครับทุกคนค่อยรู้สึกดีหน่อย ค่อยดีหน่อยครับก็ถือเป็นคอนเทนต์ชีวิตไปนะฮะเมื่อกี้
เคก็ได้ห้องแล้วนะครับห้องโอเคพอใจแฮปปี้นะซึ่งผมมานอนโรงแรมที่ชื่อว่า The Pavilion Hotel ครับอันนี้เนี่ยบอกชื่อได้เพราะว่าห้องดีมากทุกคนก็ตอนนี้ก็เสียเวลามาพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บกระเป๋าแล้วก็ออกไปเที่ยวเซินเจิ้นกันแล้วทุกคนเย่โอ้ยลมแรงมากโอเคก็เดี๋ยวเราจะทำการลงรถไฟไปที่ชื่อว่า Civic Center นะครับนั่งไป3ป้ายทุกคนไปดูรถไฟฟ้าใต้ดินของเซินเจิ้นกันดีกว่าทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันจะเหมือนกวางโจวที่เราไปมาหรือเปล่าทุกคนไปทุกคนเรื่องเจ๋งของรถไฟฟ้าที่นี่ก็คือเราสามารถเลือกอุณหภูมิรถได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าอยากได้เย็นๆก็ไปคูลเลอร์เทมเพอเจอร์ขบวนที่2ก็ถึง5ถ้าเกิดว่าอยากได้กลางๆก็ขบวนที่1กับขบวนที่6ตอนนี้เราอยู่ขบวนเท่าไหร่เราอยู่ขบวนที่3ขบวนรถเย็นนะครับทุกคนเจ๋งเหมือนกันนะไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้แปลกดีโอ้โหถึงแล้วครับ Civic Center ของเรามองไปแล้วพบกับความอลังการทุกคนโอ้โหใหญ่โตมากโอ้ my god และนี่ก็คือเซินเจิ้น Civic Center ครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ Citizen Center นั่นเองนั่งรถไฟมาลงที่สถานี Civic Center ได้เลยนะทุกคนออก Exit ดีนะครับออกมาก็ถึงเลยนี่คือตึกที่โคตรจะใหญ่เลยครับเขาบอกว่าใช้งบประมาณสร้างกว่า 2,000 ล้านหยวนเลยนะหรือว่าเราประมาณหมื่นล้านบาทนะครับและสิ่งที่โดดเด่นของตึกนี้เนี่ยแน่นอนก็คือสถาปัตยกรรมนั่นเองมันใหญ่โตมโหฬารมากเลยครับส่วนในลานกว้างๆข้างหน้า Civic Center เนี่ยนะครับก็จะมีแบบเด็กๆมาเล่นกีฬาออกกำลังกายแล้วก็เล่นกันเต็มไปหมดเลยนะรวมถึงมีคนมาขายของเล่นด้วยไหนไปดูใกล้ๆที่เขาขายอะไรกันวะอ๋อมันก็คือของเล่นนั่นแหละทุกคนนี่เขาและตึก Civic Center เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของสถานที่ที่เขาเรียกว่า CBD ของเซินเจิ้นนั่นเองครับทุกคนถ้าเทียบกับกรุงเทพก็จะเป็นฟิลสีลมสาทรอะไรพวกนั้นนะครับแต่ที่นี่คือกว้างขวางกว่าเยอะเลยรู้สึกว่าที่นี่เขาจะดูแบบว่าจัดผังเมืองเรียบร้อยดีนะเรื่องของการจัดถนนเรื่องของการแบบฟุตบาทอะไรเงี้ยมันดูดีเลยแหละทุกคนแล้วก็แบบป้ายรถเมย์ก็เป็นเรื่องเป็นราวอะครับแล้วก็ที่เซินเจิ้นก็ไม่ค่อยเห็นคนขี่มอไซค์บนฟุตบาทนะขี่มอไซค์คือแบบสืบเนื่องจากกวางโจวที่เราไปมาเนี่ยคือคนขี่มอไซค์บนฟุตบาทเยอะมากเลยแบบคัดได้ไหมตัดเอาละครับก็หลังจากโดนมอไซค์แหกหน้าไปนะฮะก็ทำการไปสถานที่ต่อไปกันดีกว่าซึ่งจากตรงนี้เนี่ยนั่งไปป้ายเดียวก็ถึงแล้วครับและสถานที่นี้เนี่ยก็มีฉายาว่าเป็นตาของเซินเจิ้นด้วยครับและมันก็อยู่ในสถานีกางเซี่ยนอร์ทครับว่ากันว่านี่คือสถานีที่ล้ำที่สุดและมีสถาปัตยกรรมที่สวยที่สุดในเมืองจีนเลยครับก็มาดูไปพร้อมกันครับว่าพี่จีนเขาจะเล่นใหญ่ขนาดไหนกับสถานีนี้โอ้ยอะไรมันนี่สถานีรถไฟจริงๆเหรอวะเนี่ยทุกคน อะไรมันจะทำใหญ่ขนาดนี้วะมันเริ่มเลยอะสถานีกางเซี่ยนอร์ทหรือว่ากางเซี่ยเป่ยเนี่ยเป็นสถานีที่เชื่อมต่อรถไฟ4สายไว้ด้วยกันครับและสถานีนี้เนี่ยก็มีพื้นที่ถึง 220,000 ตารางเมตรด้วยครับเทียบเท่ากับสนามฟุตบอล29 สนามมาทุกคนและไฮไลท์ของสถานีนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าคือสถาปัตยกรรมตรงนี้นี่แหละมีฉายาว่าเป็น The Eye of Shenzhen นะครับหรืออย่างที่บอกไปก็คือตาของเซินเจิ้นนั่นแหละเฮ้ยตรงนี้มันจะมีลูกเล่นกับแบบพวก AR ด้วยไหนลองสิเชิบลองสิโอ้ได้แล้ว and recognize the ceiling. Such like this. Any animal there? Not even a single detection. Only you there. No animal. Not anymore, I guess. No. Yeah, I give up. Waste of internet. โซนนี้เนี่ยเปิดให้บริการเมื่อปี 2022 นะครับและก็กลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเซินเจิ้นอย่างว่องไวเลยเพราะความสวยงามของการดีไซน์ของเขานี่แหละทุกคนคือมองยังไงก็อลังการนะครับตรงเนี้ยและพอชมความแกรนของสถานีกางเซี่ยเสร็จเนี่ยก็ไม่รอช้านะครับทำการรีบกระโดดขึ้นรถไฟไปสถานีหูเป่ยเลยเพราะว่าผมเนี่ยตั้งใจที่จะมากินเป็ดปักกิ่งตรงนี้ครับร้านเนี่ยมีชื่อว่าย่าเสี่ยวชีเป็นร้านที่เพื่อนพ่อหามานะครับอ๋อแล้วจำที่ผมพูดตอนที่อยู่หน้าไอซิวิกเซ็นเตอร์ได้ไหมว่าที่นี่เนี่ยคนไม่ค่อยขี่มอเตอร์ไซค์กันบนทางเท้าขออนุญาตถอนคำพูดครับพอมาในเขตที่คนเดินเยอะๆเนี่ยแม่งขี่กันช่ำเลยผ่านอีกแล้วแต่เอาเป็นว่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยาเสี่ยวชีเนี่ยมีหลายสาขาในเซินเจิ้นเลยนะแต่ว่าที่เลือกสาขานี้เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตรงเหมือนสตรีทนั่นเองถนนคนเดินสุดโด่งดังของเซินเจิ้นนะครับเพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจที่จะไปเดินย่อยกันตรงนั้นครับและสิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือวันเสาร์ตอนเย็นครับทุกคนคนช่ำๆเลยน่าจะรอคิวอีกสักพักใหญ่เลยแหละคิวโคตรยาวแต่ด้วยความที่ใจมันอยากกินเป็ดปักกิ่งนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะรอครับตอนนี้รอคิวร้านอาหารครับเริ่มรอตั้งแต่ทุ่มนึงนะตอนนี้2 ทุ่มแล้ว19 คิวทุกคนแต่หลังจากนั้นก็รอคิวไม่นานแล้วครับเพราะว่าคนเริ่มทยอยลุกแล้วซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นการรอคอยที่คุ้มค่ามากในที่สุดอาหารที่รอคอยมานับชั่วโมงนะฮะมาแล้ว
เป็ดเน้นๆนะมาทุกคนมาชิมกันโอ้ยลงตัวกันหมดแล้วดีแล้วนอกจากเป็ดปักกิ่งก็มีเมนูอื่นๆอีกเยอะเลยครับที่สั่งมาไม่ว่าจะเป็นเนื้อแกะผัดหม่าล่าปลานึ่งจานนี้ซุปอะไรสักอย่างที่ผมจำไม่ได้แล้วก็จานนี้ครับซึ่งจำชื่อไม่ได้แต่มันโคตรอร่อยเลยทุกคนถือว่าเป็นอีกมื้อในเมืองจีนที่เพอร์เฟกต์เลยถ้าไม่รวมเวลาการรอนะเอาละครับก็กินเป็ดปักกิ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยในเวลา 3:16 ถนนปิดหมดแล้วมั้งเนี่ยไม่รู้ละเดี๋ยวเดินไปก่อนครับและหลังจากกินเป็ดปักกิ่งที่โคตรอร่อยเสร็จผมก็ทำการเดินต่อไปถนนคนเดินตรงเหมือนครับซึ่งระหว่างเดินก็ฟังเสียงแต่รถไปเพลินๆนะครับ สมเป็นตลาดกลางคืนจริงว่ะทุกคนเนี่ย4 ทุ่มแล้วนะบรรยากาศยังแบบคึกคืนอยู่เลยอ่ะแบบแสงสีเสียงไฟอะไรต่างๆก็ยังเปิดอยู่ครับทุกคนถนนคนเดินตรงเหมือนหรือว่าตรงเหมือน pedestrian street เนี่ยคือถนนคนเดินที่คึกคักและพลุกพล่านมากๆในเซินเจิ้นเลยครับและมุมนี้เนี่ยทุกคนมองเผินๆก็นึกว่า5 แยกชิบูย่าเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็จริงๆแล้วนะครับนี่ก็เป็นถนนคนเดินที่เก่าแก่และมีประวัติยาวนานมาเป็นร้อยปีเลยทุกคนแต่ณปัจจุบันนี้นะครับถนนเส้นนี้ก็ได้กลายมาเป็นแหล่งช้อปปิ้งสุดฮิตของวัยรุ่นเซินเจิ้นอีกทั้งยังเป็นแหล่งสตรีทฟู้ดของเซินเจิ้นอีกด้วยโอ้อันนั้นอะไรวะน่ะโอ้น่าจะเหมือนรถด่วนบ้านเราเนี่ยตะขาบเคว้าวน่าตื่นเต้นจริงๆแล้วก็จริงๆแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ของตรงเหมือนสตรีทเนี่ยก็คือของปลอมครับที่อื่นมีกุชชี่ที่นี่มีมุชชี่แต่ว่ามารอบนี้เนี่ยก็ไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรเลยครับทุกคนหลักๆก็คือเดินเล่นหาของกินล้วนๆครับสดชื่นทุกคนอันนี้เราเดินมาเหมือนจะเจอกับเป็นร้านไลฟ์ที่เขาไลฟ์สดกันใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยคนนี้ยังไงวะเนี่ย This is Michael Jackson right โว้เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยทุกคนแม่งแปลกใหม่ดีว่ะมันเหมือนเป็นแบบ what is that You pay for sing and they record a video for you karaoke right This is totally new เราจ่ายตังค์ไปร้องเพลงเว้ยแล้วเขาก็จะถ่ายวิดีโอให้เราเห็นว่าจะถ่ายวิดีโอให้เราแบบนี้เมืองจีนแม่งโคตรเขาจะช็อกกูเลยทุกคนเจอแต่อะไรใหม่ๆนะบอกเลยว่าเป็นถนนเส้นที่มีชีวิตชีวาสุดๆไปเลยซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าผมได้ทำการเดินมาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าใครนั่งรถไฟมาเนี่ยก็สามารถนั่งรถไฟมาลงที่สถานีเหลาเจียแล้วออก exit A ได้เช่นกันครับแต่สำหรับวันนี้ขออนุญาตเรียกรถกลับโรงแรมนะครับเพราะว่าเหนื่อยมากๆแล้วก็ประมาณนี้แหละครับกับวันแรกในเซินเจิ้นเดี๋ยวเราว้าไปอีกทีเช้าวันต่อไปเลยดีกว่าครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยกับวันที่2ในเซินเจิ้นนะฮะก็วันนี้เราเช็คเอาโรงแรมด้วยนะทุกคนก็ไม่บายห้องนะคือวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วแพลนเราจะไม่ได้แน่นขนาดนั้นวันนี้จะเป็นวันที่เราต้องข้ามกับฮ่องกงตอนเย็นด้วยนะแล้วก็จะเป็นวันที่เราเนี่ยจะต้องขึ้นรถไฟเยอะมากนะครับทุกคนเพราะว่าสถานที่ที่แพลนไว้เนี่ยแต่ละที่แม่งโคตรไกลและซึ่งอีกปัญหาหนึ่งของเราในวันนี้ก็คือด้วยความที่เราเช็คเอาท์ด้วยเนี่ยเราก็ต้องลากกระเป๋าเที่ยวด้วยครับวันนี้ ก็มาดูกันว่าชีวิตของเราจะสนุกขนาดไหนนะครับนั่นแหละครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่เพื่อนพ่อทำการบ๊ายบายแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเขากลับฮ่องกงไปก่อนนั่นแหละเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เที่ยวกันเองนะครับฟินเอาฮึบเอาหน่อยเว้ยแต่เอาเป็นว่านั่นแหละครับก็สถานที่แรกที่เรากำลังมุ่งหน้าไปนะครับก็คือหมู่บ้านโบราณการเคิงครับนั่งรถไฟไปสักพักใหญ่เลยนะครับ13 สถานีอยู่ที่นะครับถ้าพูดเสียงนี้บนรถไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติครับทุกคนถ้าเกิดไปพูดอย่างนี้ที่ MRT บ้านเราก็จะเสียงดังเลยแต่อันนี้คือเราเสียงปกติครับแต่จริงๆแล้วกูตะโกนแล้วเนี่ยและทีนี้ครับพอโผล่ออกมาจากรถไฟเนี่ยมันต้องเดินต่ออีกสักพักหนึ่งเลยครับและซึ่งเรามีกระเป๋าด้วยเนี่ยไม่สะดวกแน่นอนผมก็เลยเหลือบไปเจอคุณป้าคนนี้ครับเจอเคยมารับส่งคนจากสถานีไปหมู่บ้านคนละ2 หยวนครับก็จัดสิฮะรออะไรจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครอยากสบายอ่ะตรงนั้นมีรถเมล์เว้ย2 หยวนเหมือนกันเพิ่นว่าเราอยากสู้ชีวิตนิดหน่อยนะครับมาถึงทั้งทีมันก็ต้องสักหน่อยนะทุกคนแล้วกระเป๋าก็เยอะนะครับเดี๋ยวขากลับขึ้นรถเมล์นะโอ้ยโอเคเอาเตอร์เอาเชไปแล้ว3 ล้อของเราไปแล้วแล้วก็พอมาถึงนะครับอย่างแรกที่ผมทำก็คือไปฝากกระเป๋าที่ทัวริสต์เซ็นเตอร์ก่อนเลยจำราคาเป๊ะๆไม่ได้แล้วครับแต่รู้แค่ว่ามันไม่แพงอะทุกคนแล้วมันก็ทำให้เราเที่ยวได้สบายมากขึ้นเยอะเลยแล้วก็พอเดินเข้ามาในตัวหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็บอกได้เลยว่าอึ้งครับไม่เคยคิดเลยว่าเมืองแห่งเทคโนโลยีจะมีหมู่บ้านอะไรแบบนี้ซ่อนอยู่
หมู่บ้านการเคิงเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยเป็นหมู่บ้านของชุมชนจีนที่เรียกว่าห้ากาหรือว่าที่เรารู้จักกันว่าจีนแคะนั่นแหละครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีการปรับปรุงแล้วก็ทำให้ที่นี่เนี่ยมีความทันสมัยมากขึ้นนะเนาะแต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงความเป็นวัฒนธรรมจีนแคะอยู่ครับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวเลยแหละจะว่าไปที่นี่ก็ลึกเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วแบบสถานที่เที่ยวแต่ละที่ในจีนที่ไปมาคือแบบว่าเอาจริงต้องเผื่อเวลาเยอะเหมือนกันนะเพราะสถานที่เที่ยวแต่ละที่เขาก็ค่อนข้างใหญ่จริงๆนั่นแหละแบบมาที่นี่ก็อยู่ไปเลยก็ได้ครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วบริเวณด้านในเนี่ยก็จะเป็นทางเดินเล็กๆนะครับตกแต่งไปด้วยสตรีทอาร์ตมากมายเลยทุกคนคือแบบถ่ายรูปออกมายังไงก็สวยอะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีร้านเล็กๆขายของต่างๆนานาตามทางเยอะแยะเลยนะทุกคนสามารถช้อปปิ้งกันฉ่ำๆได้เลยโอ้全是花อ้าวโดนแซวทีเดียวก็เข้าร้านเขาเฉยเลยร้านขายต้นไม้ครับคุณนาเขาเรียกผมเข้ามาดูทุกคนเหินเพี้ยวเรียกนะเมื่อกี้หายเข้าไปข้างในครับร้านนี้อยู่ตรงซอกหรือป่าดงดิบเนี่ยทุกคนคุณนาเขาก็ใจดีนะครับเฟรนลี่มากเลยทุกคนคือคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าก็พยายามคุยอะทุกคนนี่เราก็เลยอุดหนุนครับพ่อกูก็ซื้อกระถางมาเต็มเลยนุ่นเนี่ยคือนั่นแหละคือมันเป็นที่ที่บรรยากาศโคตรดีเลยทุกคนชอบอ่ะมันเท่มันดูมีความแบบร่วมสมัยอ่ะแนะนำที่นี่แนะนำสุดๆเลยและสุดท้ายครับที่นี่ก็จะมีตลาดย่อมๆครับทุกคนขายของกินเยอะแยะเลยครับเพราะฉะนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงมากเราไปตะลุยหาของกินกันดีกว่าครับเอาแต่ก่อนอื่นผมอยากพามาดูอันนี้มาทุกคนมันเป็นตู้หุ่นยนต์นะครับเท่ดีที่ทำไอติมอัตโนมัติใช้หุ่นยนต์ด้วยเป็นไงล่ะเป็นหมู่บ้านโบราณนะฮะนี่น่าจะเป็นหุ่นยนต์โบราณเหมือนกันทุกคนไปเข้าเรื่องการหาของกินของเรากันดีกว่ามาจีนทั้งทีก็ต้องมากินเต้าหู้สิครับไปสั่งเขามานะครับผมแล้วขายเยอะด้วยนะบอกเอาอันเดียวไม่ได้ด้วยทุกคนโอ้โหมันคือเต้าหู้หม่าล่านั่นแหละเค็มๆนะครับแล้วก็มีความเต้าหู้อ่ะทุกคนไม่ได้ทุกคนรสชาติไม่แย่เลยเฮ้ยเขาว่ากันว่าอันนี้กินแล้วมันจะพ่นควันได้เว้ยทุกคนเอาไปลองดีกว่าเดี๋ยวพอเราโดนโดนโอ้โหมันอลังการมากเลยว่ะไหนลองดิโอ้โหข้างหลังขำเลยอะทุกคนพ่นไฟจัดนะฮะเจ๋งดีว่ะมากินมาเนี่ยโอ้โหเผื่อแป๊บเดียวคอนเทนต์เต็มไปหมดแต่นั่นแหละครับก็หลังจากพ่นควันออกมาแล้วเนี่ยผมก็ไปซื้อหม่าล่ามาครับทุกคนดูเหมือนว่ามาที่นี่ผมจะตะบะแตกนิดหน่อยนะครับเห็นอะไรน่ากินเป็นหยุดอย่างเดียวทุกคนตอนนี้กลิ่นหม่าล่าตีขึ้นมาแบบปับโอ้ว้าวแล้วอีกสักพักเนี่ยผมก็จะบอกว่าโคตรอร่อยเลยว้าวคือมันอร่อยจริงๆครับทุกคนแล้วก็ขาดไม่ได้นะครับผมก็วนกลับมาซื้อกาแฟกะทิลักกิ้นคอฟฟี่ด้วยพอดีว่าติดใจมาจากตอนที่ไปกวางโจววันที่2นะครับก็เลยขอจัดสักหน่อยกาแฟกะทิจ้ะแล้วเพราะว่าโดยรวมกับหมู่บ้านการเคิงเนี่ยก็จะประมาณนี้นั่นแหละครับเป็นสถานที่ที่ผมแนะนำให้มาเลยนะถ้าเกิดว่าใครมีเวลาว่างๆที่สนเจิ้นหน่อยเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับมีสตรีทอาร์ตอยู่ทุกซอกมุมเลยถ่ายรูปเลิศแน่นอนและที่สำคัญครับพ่นควันได้ด้วยโอ้ซึ่งก็นั่นแหละครับหลังจากนั้นผมก็กลับไปเอากระเป๋านะแล้วก็เตรียมตัวไปสถานที่ต่อไปแล้วแต่ว่าขากลับเนี่ยเผอิญว่ามีรถเมล์แล่นมาพอดีครับก็เลยกระโดดขึ้นรถเมล์กลับไปที่รถไฟเลยครับรอบนี้รีวิวรถเมล์ที่นี่ครับมีป้ายบอกทางให้ด้วยนะมีสายบอกอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นรถไฟฟ้าด้วยนี่ประมาณนี้เลยสะอาดด้วยทุกคนและซึ่งสถานที่ต่อไปนะครับเราก็จะทำการนั่งรถไฟข้ามเมืองกันเลยครับทุกคนนั่งไป20สถานีเนี่ยซึ่งที่นั่นก็คือร้านหนังสือจงชูเก๋อนั่นเองหนึ่งในร้านหนังสือที่สวยที่สุดในโลกครับสถานีลินไห่นั่งมาโคตรนานเลยทุกคนเป็นชั่วโมงเลยแต่ถึงจะนั่งไกลขนาดนี้นะครับค่ารถไฟก็แค่7 หยวนเองทุกคน35 บาททุกคนถูกมากแล้วพอเดินมาถึงหน้าร้านเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ละครับว่าทำไมมันถึงติดอันดับร้านที่สวยที่สุดในโลกจงชูเก๋อคือร้านหนังสือในจีนครับมีหลายสาขาทั่วประเทศเลยและแต่ละที่เนี่ยก็จะมีดีไซน์ที่ไม่เหมือนกันด้วยนะซึ่งเขาก็จะอิงจากพวกเอกลักษณ์ต่างๆของเมืองนั้นที่ร้านหนังสือตั้งอยู่นั่นเองครับเขาบอกว่าคอนเซปต์ของร้านนี้ก็คือในขณะที่ยุคเราเนี่ยมันเป็นยุคแห่งโลกดิจิตอลใช่ไหมหนังสือมันก็เริ่มนิยมน้อยลงอะไรเงี้ยกลายเป็นอีบุ๊กอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยนะพวกหนังสือที่มันเป็นเล่มแบบนี้มันก็เลยนิยมน้อยลงครับเขาก็เลยพยายามนำเสนอร้านหนังสือให้มันดูแบบว่าน่าสนใจดูเป็นศิลปะอะไรเงี้ยให้คนเข้าถึงมากขึ้นประมาณนี้เป็นร้านหนังสือที่สวยมากซึ่งสาขาเซินเจิ้นเนี่ยนะครับเป็นสาขาที่มีหนังสือกว่า 45,000 เล่มเลยนะทุกคนแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่ชื่อว่าโอเบครับใช่ครับ
โอเบและทุกคนก็สามารถนั่งรถไฟมาลงที่สถานีหลินไห่ได้เลยครับและสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่าไฮไลท์ของสาขาเซินเจิ้นเนี่ยแน่นอนครับก็คือชั้นหนังสือที่มันวนเป็นเกลียวแบบนี้นั่นเองคอนเซปต์ของสาขานี้เนี่ยก็คือเรื่องของเวลาครับซึ่งเขาก็ตั้งใจที่จะออกแบบทำให้มันเหมือนนาฬิกานั่นแหละพวกแบบราวจับต่างๆเนี่ยก็เหมือนเข็มนาฬิกาอะไรประมาณนี้นะครับเขาอยากให้เรานึกถึงสิ่งต่างๆประวัติต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองนี้นะเป็นเหมือน staircase of history อะไรประมาณนี้นะครับมุมถ่ายรูปเยอะมากเป็นร้านหนังสือที่คนเยอะที่สุดเท่าที่เคยเข้ามาแล้วเดินเบียดกันนะทุกคนแต่มีอยู่ประเด็นหนึ่งคือตอนนี้เท่าที่เดินมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่เจอหนังสือภาษาอังกฤษเลยภาษาจีนล้วนนะตรงนี้แต่เอาเป็นว่านอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีโซนนี้ด้วยครับที่ด้านบนเนี่ยเป็นคล้ายๆกับกระจกนะครับจะได้ฟีลแบบมีชั้นหนังสือที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆแบบไร้ที่สิ้นสุดอะไรประมาณนี้นั่นเองครับทุกคนทุกคนในนั้นคนเยอะตาลายมากโดยรวมนะถือว่าเป็นร้านหนังสือที่น่าสนใจมากแปลกใหม่จริงๆอันนี้แปลกใหม่ของจริงทุกคนเป็นทั้งร้านหนังสือแล้วก็เป็นทั้งที่เที่ยวอ่ะโอเคก็จริงๆแล้วที่นี่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีที่เที่ยวแค่ร้านหนังสือนะแต่ว่าที่โอเบเนี่ยนะครับมันก็จะมีทางให้เดินเล่นสวนให้เดินชมด้วยอะไรประมาณนี้ใช่แล้วครับเพราะว่าที่โอเบเนี่ยนะครับอยู่ติดกับทะเลนั่นเองทุกคนแล้วเขาก็จะมีสวนสาธารณะให้เราสามารถเดินเล่นถ่ายรูปกันได้ด้วยเดินดูวิวทะเลรับลมชิลๆนะครับแต่ถ้าถามว่าผมชิลไหมตอนนี้ก็เที่ยวไปลากกระเป๋าไปมาเป็นคอนเทนต์ที่ใช้ได้เลยครับทุกคนมันยากตรงที่สมมติว่าเราจะถ่ายรูปแบบว่าวิตรงนี้สวยจังเลยขอถ่ายรูปหน่อยฟึบกระเป๋าไหลมันก็เลยต้องคว้าไว้เรื่อยๆทุกคนครับก็ตามนั้นครับทุกคนและไฮไลท์ของจุดนี้ที่ทุกคนต้องเห็นแน่นอนเนี่ยนะครับก็คือชิงช้าสวรรค์นั่นเองน้องในชื่อว่าเบย์กลอรี่นะครับสูง128เมตรแล้วเราก็สามารถจ่ายเงินเพื่อขึ้นชิงช้าสวรรค์ไปชมวิวด้านบนได้ด้วยนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้ขึ้นไปนะทุกคนและชิงช้าสวรรค์นี่เนี่ยนะครับก็สร้างขึ้นโดยผ่านการร่วมมือกับทีมที่ก่อสร้าง London Eye ที่ประเทศอังกฤษด้วยครับหน้าตาของน้องทั้งสองเนี่ยก็เลยดูคล้ายกันนั่นเองครับทุกคนเมื่อกี้ไปเดินดูทะเลมาหนุกหัวดิฟูฟ่องเชียวนะครับก็เดี๋ยวจากที่นี่ไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปเซินเจิ้นไทยแลนด์พาร์คนะก็เดี๋ยวเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลงไปรถไฟแล้วทุกคนเย่โอ้โหนั่งรถไฟมาถึงแล้วครับแล้วทางไปไทยแลนด์พาร์คเนี่ยผมก็ได้พบเจอกับทางที่โคตรยาวเฟื้อยเลยทุกคนโอ้ my god โอ้โหนี่ก็เป็นวิธีที่ดีนะขี่สเก็ตบอร์ดแม่งเลยประหยัดเวลานะครับเพราะทางแม่งยาวจัดโอ้ออกมาเจออะไรวะเนี่ยนี่มันแท่นหัวจรวดอะไรวะเนี่ยครับก็หลังจะมาโผล่สถานที่ที่มองเผินๆเนี่ยนึกว่าวันแบงคอกนะครับแล้วก็โอ้เต็มที่เลยพี่เอาเป็นว่านั่นแหละฮะก็เปิดแมปแล้วเดินตามสักพักหนึ่งก็มาถึงแล้วครับเซินเจิ้นไทยแลนด์พาร์คที่นี่เนี่ยคือสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดของเซินเจิ้นเลยมีพื้นที่ทั้งหมด 770,000 ตารางเมตรครับเทียบเล่นๆก็เหมือนกับสถานีกลางเชี่ยเป่ยที่เราไปมา3สถานีครึ่งหรือไม่ก็สนามฟุตบอล104สนามรวมกันครับโอ้ myก็สวนแม่งโคตรใหญ่โตมโหฬารมาเริ่มเทิมมาทุกคนคือทั้งหมดตรงนั้นก็สวนนะตรงนั้นทั้งหมดก็สวนเหมือนกันแล้วก็ไอ้ไกลลิบๆนั่นก็สวนเดียวกันครับโอ้โหแม่งใหญ่มากทุกคนแล้วแบบว่าเราก็สามารถเดินได้รอบเลยนะแล้วก็สุดตรงนู้นก็คือชายแดนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปกลับฮ่องกงตรงนั้นด้วยซึ่งตัวสวนเนี่ยนะครับอยู่ข้างๆห้างมิกซีครับทุกคนลงสถานีโฮหายและเดินยาวๆมาได้เลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยปลายปี2024เนี่ยนะครับจะมีรถไฟฟ้าสายใหม่เปิดให้บริการที่เซินเจิ้นครับซึ่งถ้าเกิดใครมาหลังที่สายนี้เปิดเนี่ยทุกคนก็จะสามารถมาลงที่สถานีเซินเจิ้นไทยแลนด์พาร์คได้เลยและส่วนนี้เนี่ยก็มีเทคโนโลยีที่ไฮเทคหลายๆอย่างด้วยครับเช่นการสั่งอาหารจากโดรนครับทุกคนแต่ผมเนี่ยหาตู้กดไม่เจอนะครับก็เลยอดเล่นครับก็เดินมาถึงสุดปาร์คนะครับจะเจอกับป่ากงกลางทุกคนแถวๆนี้ก็มีนกมาหาปลาด้วยนะทุกคนบางคนก็เอากล้องมาถ่ายรูปด้วยมาส่องนกแต่ว่ามีนิดเดียวเองตอนนี้เห็นแค่2ตัวเองนะทุกคนนั่นแหละประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเราจะเดินไปชายแดนแล้วส่วนนี้ก็สวยดีนะครับแล้วก็เห็นวิวเมืองด้วยนะครับใครอยากถ่ายรูปเมืองเซินเจิ้นสวยๆก็มาได้เหมือนกันทุกคนครับและหลังจากนั้นผมก็ทำการเดินทะลุสวนเพื่อที่จะข้ามชายแดนกลับฮ่องกงนั่นเองนะครับซึ่งกว่าจะหาทางเดินไปด่านเจอเนี่ยก็ค่อนข้างลากเลือดอยู่พอสมควรครับอุ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้โหเฮ้ยนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพานลอยวะเนี่ยพี่ไปเว้ยเห็นเว้ยแล้วก็ไปได้เว้ยแต่เอาเป็นว่าก็งมมาเจอด่านจนได้นะครับและทริปเซินเจิ้นเราเนี่ยก็ประมาณนี้นั่นแหละครับทุกคนเดี๋ยวขอข้ามเข้าฮ่องกงแป๊บหนึ่งนะ
รถเมล์ฮ่องกงแล้วผ่านตม.มาใช้เวลาไม่นานเลยนะครับใช้เวลาแค่แบบครึ่งชั่วโมงไม่ถึงด้วยซ้ำทุกคนเดี๋ยวให้ voice over มันปิดคลิปนะเพราะว่าเหนื่อยมากสู้ๆนะตอนมึงตัดอ่ะ โอ้ยขี้เกียจก็บอกมาเหอะแต่เอาเป็นว่าโดยรวมของเซินเจิ้นเนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นั่นแหละทุกคนถือว่าเป็นเมืองที่หลากหลายมากเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแล้วเนี่ยหรือว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมที่โหดๆถนนคนเดินของกินช้อปปิ้งอะไรต่างๆนานาที่สนุกสนานแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีหมู่บ้านโบราณมีวัฒนธรรมเก่าๆที่เขาอนุรักษ์ไว้ให้เราได้สามารถไปเที่ยวกันได้ด้วยครับและในตอนต่อไปเนี่ยนะครับทุกคนใช่ครับยังมีตอนต่อไปฮะเราจะไปเมืองข้างๆฮ่องกงนั่นก็คือเมืองที่ชื่อว่าจูไห่นั่นเองโปรดติดตามนะครับเพราะว่าทริปนี้เนี่ยก็เป็นทริปที่สนุกสนานใช้ได้เหมือนกันนะดูความกวนส้นตีนของมันนะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากติดตามดูนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนั้นก่อนใครเลยถึงแม้ว่าคลิปนั้นน่าจะออนอีกเดือนข้างหน้าแล้วมั้งแต่ผมหาเวลาอยู่ครับหาเวลาอยู่กลับมาที่คลิปนี้กันก่อนครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับทุกคนเจอกันที่จูไห่บ๊ายบาย